สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอิงก็ได้ทำโพลบน IG ถามว่าทุกคนอยากให้อิงรีวิวแบรนด์อะไรบ้างแล้วผลก็คือว่า Huxley กับ Swarovski เนี่ยคน request มาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยอิงก็รีวิวแบรนด์ high end ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับวันนี้เนี่ยอิงก็เลยอยากมารีวิว product ดังๆของแบรนด์เกาหลีน้องใหม่ Huxley ที่ตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์มากๆเลยนะครับโดยเฉพาะในโลก Twitter ซึ่งถามว่าอิงกลัวไหมที่กำลังจะมารีวิวแบรนด์ลูกรักของ Twitter คำตอบก็คือกลัวนะครับแต่ว่าอิงคิดว่ามันมีหลายส่วนผสมนะครับที่สามารถเป็นกรณีศึกษาได้เช่นซิลิโคนแอลกอฮอล์ synthetic fragrance แล้วก็ physical exfoliation นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาใหม่ที่อยากฟังเกี่ยวกับเนื้อสัมผัสหรือว่า before after เนี่ยวิดีโอนี้ก็จะไม่ได้พูดถึงตรงนั้นเท่าไหร่นะครับในวิดีโอนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวส่วนผสมโดยใช้หลักฐานจากงานวิจัยต่างๆนะครับเพื่อพยายามหาคำตอบว่า secret of the Sahara หรือว่าความลับของทะเลทราย Sahara ที่อยู่ใน product Huxley เนี่ยคืออะไรกันแน่และมีส่วนผสมอะไรที่คนผิวแพ้ง่ายเนี่ยควรระวังเป็นพิเศษหรือไม่อะไรที่อิงชอบอิงก็จะบอกว่าชอบอะไรที่อิงคิดว่าควรระวังเป็นพิเศษอิงก็จะพูดตามตรงนะครับและเช่นเคยบนช่องนี้เนี่ยเราก็จะพูดกันโดยเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างของกันและกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูการตลาดแล้วก็ตัวแบรนด์ของ Huxley รวมถึงส่วนผสมหลักของแบรนด์กันก่อนดีกว่าครับมิชชั่นของ Huxley ก็คือการหาสารสกัดธรรมชาติที่หายากจากสถานที่ธรรมชาติที่เข้าถึงยากนะครับโดยเขาบอกว่า great things never came from comfort zones และกล่าวว่าเป็น the brand that dares to discover unknown beauty ingredients โดยสารสกัดหลักที่เขาใช้เพื่อ support เคลมนี้เนี่ยก็คือตัว prickly pear เป็นต้นตะบองเพชรที่เดิมแล้วเนี่ยมาจากเม็กซิโกนะครับแต่ว่านำมาปลูกในซาฮาราหรือว่าแอฟริกาตอนเหนือเนี่ยโดยคริสโตเฟอร์โคลัมบัสในช่วงยุค 1500s ซึ่งในเว็บไซต์เขาก็บอกว่าเป็นสารสกัดที่ราชวงศ์โมร็อกโกหรือว่าในแอฟริกาตอนเหนือเนี่ยใช้มาเป็นพันปีแล้วนะครับอันนี้อิงว่าไม่น่าใช่นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าความสนใจในพืชตัวนี้เนี่ยในการส่งออกแล้วก็ในการนำมาทำสกินแคร์กับเครื่องสำอางเนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับงานวิจัยเกี่ยวกับสารสกัดตัวนี้เนี่ยก็หาค่อนข้างยากแล้วก็อิงก็หาได้แค่จากบริษัทที่ขายสารเคมีนะครับเช่น Mibel Group นะครับเป็นบริษัทสารเคมีใหญ่ในสวิตเซอร์แลนด์ที่เขาจดลิขสิทธิ์สารสกัดตัวนี้เนี่ยภายใต้ชื่อ Aqua Cactine และงานวิจัยจากบริษัทนี้เนี่ยที่ทำใน lab แล้วก็ที่ทำบนมนุษย์จริงเนี่ยแสดงให้เห็นว่าตัว prickly pear เนี่ยเป็น humectant ที่ดีนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเราได้แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่า polyphenols ที่สามารถช่วยลดการระคายเคืองในผิวได้แล้วก็สามารถปกป้องผิวเราจากแสง UV ได้เช่นกันแต่เช่นเดียวกับสารสกัดอื่นๆเนี่ยที่มีความใหม่แล้วก็ค่อนข้างเป็นเทรนด์นะครับงานวิจัยเนี่ยมันก็มีค่อนข้างน้อยแล้วก็ยังไม่มีอันไหนที่ทำโดยนักวิจัยหรือบริษัทที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับซึ่งนี่ก็คือปัญหาใหญ่มากๆในวงการสกินแคร์กว่าจะมีงานวิจัย third party มาเนี่ยเทรนด์มันก็ไปถึงสารสกัดอื่นๆต่อไปแล้วแต่อิงก็คิดว่าตัว prickly pear เนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆนะครับแล้วมันก็มีคุณสมบัติที่ทำให้นึกถึงสารสกัดแบบ aloe vera หรือว่าแบบซิก้านะครับเอาล่ะครับตัวแรกที่อิงจะมารีวิวก็คือตัว Huxley Good Night Sleeping Maskเป็นตัวที่เขาเคลมว่าสามารถเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ก่อนอื่นเนี่ยเรามาตอบคำถามแรกกันก่อนว่าส่วนผสมในตัวนี้มัน support เคลมนี้หรือไม่ส่วนผสมแรกของตัวนี้ก็คือตัว prickly pear extract ที่ได้พูดถึงไปนะครับเป็นตัวที่ใส่เยอะที่สุดแล้วก็เป็นเบสของ product เพราะว่ามันเป็น ingredient บนสุดแล้วตัวนี้ก็สามารถเพิ่มความชุ่มชื้นได้อย่างที่ได้อธิบายไปนะครับต่อไปเนี่ยเป็นกลุ่ม humectant ที่ตัวนี้ใส่ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น glycerin trehalose อันนี้ไม่แน่ใจว่า pronounce ถูกหรือเปล่านะครับแล้วก็มี sodium hyaluronate แล้วก็ beta glucan กลุ่มส่วนผสมพวกนี้เนี่ยจะช่วยดึงน้ำในอากาศเข้ามาในผิวเราได้แต่เมื่อน้ำถูกดึงเข้าผิวเราแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีส่วนผสมอื่นๆเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันระเหยออกจากผิวในกระบวนการที่เรียกว่า transepidermal water loss มันเลยต้องมีส่วนผสมอื่นๆที่ช่วยซีลแล้วก็เคลือบผิวหนังอีกทีนึงนะครับนั่นก็คือกลุ่มซิลิโคนที่เราจะสังเกตได้ค่อนข้างง่ายเพราะว่ามันจะลงท้ายด้วย ONE หรือว่า XANE นะครับโดยตัวที่จะช่วยเรื่อง transepidermal water loss ได้เนี่ยก็คือตัวในกลุ่ม dimethicone ตัว dimethicone เนี่ยมันจะเป็น non volatile silicone ที่จะไม่ระเหยออกจากผิวเราแต่ว่าจะสร้างเกราะป้องกันผิวช่วงนี้เนี่ยมันก็มีเทรนด์ที่บอกว่าตัวซิลิโคนเนี่ยมันเป็นนางร้ายนะครับที่ทำให้ผิวอุดตันได้แต่ความจริงก็คือมันไม่มีงานวิจัยไหนที่บอกถึงสิ่งนี้ตรงกันข้ามด้วยซ้ำนะครับงานวิจัยเนี่ยบอกว่าตัวซิลิโคนเนี่ยมันเป็นตัวที่ป้องกันไม่ให้น้ำระเหยออกจากผิวก็จริงแต่มันสามารถให้อากาศผ่านได้อยู่นะครับอันนี้เนี่ยก็ได้อธิบายไปเพิ่มเติมในการเปรียบเทียบซิลิโคนกับถุงชาในวิดีโอ Laneige ถ้าสังเกตดูเนี่ยผลิตภัณฑ์ส่วนเยอะของเกาหลีนะครับเขาก็จะใช้ตัวซิลิโคนเพื่อเพิ่มความฉ่ำวาวให้กับผิวแต่ทางญี่ปุ่นเนี่ย
เนี่ยเขาก็จะเน้นแอลกอฮอล์เพื่อสร้างความแมตต์แต่อิงแค่จะบอกว่าตัวซิลิโคนเนี่ยมันไม่ใช่ผู้ร้ายนะครับมันแค่อาจรู้สึกเหนอะหรือว่ารู้สึกเยอะเกินไปสำหรับอากาศของบ้านเราอันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ preference หรือว่าความชอบหรือไม่ชอบของแต่ละคนนะครับส่วนผสมต่อไปก็คือ Ceramide 3 ที่หลายๆคนที่ใช้ CeraVe เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีเนาะเพราะว่าเป็นส่วนผสมฮีโร่ของแบรนด์นั้นนะครับตัวนี้ก็มีงานวิจัยเยอะมากที่สนับสนุนว่าสามารถช่วยให้ผิวชั้นบนของเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็เป็นตัวที่เพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็มีสารสกัดจากธรรมชาติค่อนข้างเยอะที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระหรือว่า antioxidant ที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวแล้วคิดว่าตัวนี้น่าจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีมากๆนะครับเลยขอให้คะแนนความตรงเคลมของตัวนี้9เต็ม10คะแนนนะครับต่อไปเนี่ยเรามาดูกันว่าตัวนี้เหมาะกับผิวแพ้ง่ายมากน้อยแค่ไหนซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็น area ที่ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่สำหรับอิงในมุมมองของอิงเนี่ยมันจะมี skin care brand อยู่2ประเภทกลุ่มแรกก็คือพวกที่รักน้ำหอมเพราะว่า sensorial experience ที่ดีแบรนด์พวกนี้ก็คือแบรนด์ที่ต้องการเพิ่ม element ของ aroma therapy เข้าไปใน product และสร้างความน่าดึงดูดให้กับแบรนด์ผ่านเอกลักษณ์ของกลิ่นไม่ว่าจะเป็นผ่าน synthetic fragrance หรือว่าผ่านน้ำมันหอมระเหยที่มีกลิ่นหอมเช่นพวก luxury skincare ส่วนใหญ่ในตลาดแต่ว่า on the flip side อีกมุมหนึ่งของเหรียญเหรอ ก็จะมีแบรนด์ที่พยายามหลีกเลี่ยงน้ำหอมนะครับไม่ว่าจะเป็น Drunk Elephant, The Ordinary, The Inky List หรือว่า Crave เพราะว่าเจ้าของแบรนด์พวกนี้เนี่ยเชื่อว่าน้ำหอมไม่ว่าจะเป็น synthetic fragrance หรือว่า component ของน้ำหอมจากน้ำมันหอมระเหยที่มีกลิ่นหอมเนี่ยมีสิทธิ์ทำให้เกิดการระคายเคืองได้ค่อนข้างสูงซึ่งจากการศึกษาแล้วก็ลองใช้ของอิงเองนะครับอิงก็ตกอยู่ในกลุ่มที่พยายามหลีกเลี่ยงน้ำหอมเช่นกันสำหรับแบรนด์ Huxley เนี่ยเขาก็จะอยู่ในกลุ่มที่รักน้ำหอมเพราะเขาให้ความสำคัญกับกลิ่นมากๆถึงขั้นที่แยกโน้ตของกลิ่นต่างๆออกมาให้เห็นในเว็บไซต์เลยนะครับเหมือนแบรนด์น้ำหอมอย่าง Jo Malone และแบรนด์นี้เนี่ยก็มีขายเทียนด้วยนะครับถ้าเรามาดู ingredient list เนี่ยก็จะเห็นว่าตัวนี้มี fragrance กับ perfume ซึ่งในคำนี้เนี่ยอาจจะมีน้ำหอมซ่อนอยู่หลายร้อยตัวเลยก็ได้นอกจากนี้เนี่ยก็มี benzyl salicylate hexylcinnamol กับ citronellol ซึ่งเป็น component น้ำหอมที่สามารถพบได้ในน้ำมันหอมระเหยที่มีกลิ่นหอมแล้วก็อยู่ใน EU 26 fragrances allergens list นะครับที่กฎหมายของทางยุโรปเนี่ยบังคับให้ list ออกมาแยกจาก ingredient list นะครับเพราะว่ามีโอกาสทำให้เกิดการระคายเคืองได้ค่อนข้างสูงแล้วก็ไม่มีผลดีต่อผิวแต่อย่างใดแต่ว่าใส่เพื่อกลิ่นอย่างเดียวนะครับในมุมมองของอิงเนี่ยน้ำหอมพวกนี้สามารถทำให้ปัญหาผิวต่างๆแย่ลงได้ไม่ว่าจะเป็นความแห้งความแดงสิวหรือว่าความระคายเคืองและถึงคุณจะไม่แพ้มันตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่สามารถแพ้มันได้ในอนาคตนะครับนอกจากนี้เนี่ยมันก็เพิ่มโอกาสที่คุณจะสามารถแพ้ส่วนผสมอื่นๆใน product ตัวนี้แล้วก็ product อื่นๆที่คุณใช้หลังจากหรือว่าก่อนตัวนี้เช่นกันแต่ว่าเรื่องน้ำหอมเนี่ยมันมีมุมมองแล้วก็รายละเอียดที่เยอะมากๆเลยนะครับแบบสามารถเขียน thesis จบมหาลัยได้เลยนะครับอิงก็ได้อธิบายมุมมองของอิงไปบ้างแล้วนะครับในวิดีโอก่อนๆแล้วอิงก็จะใส่ลิงก์ต่างๆที่มีผู้เชี่ยวชาญแล้วก็หมอผิวหนังอธิบายเพิ่มเติมให้ใน description box ด้านล่างด้วยนะครับโอเคครับนอกจากนี้เนี่ยตัวนี้มันก็มีแอลกอฮอล์ด้วยเป็นแอลกอฮอล์ที่มี low molecular weight แปลว่ามันจะช่วยให้สารสกัดต่างๆเนี่ยเข้าไปในผิวเราได้ดีขึ้นแอลกอฮอล์เนี่ยสามารถเป็นปัญหาได้สำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายจริงๆแล้วก็คนที่มี eczema หรือว่า rosacea เพราะมันอาจทำให้แห้งได้แต่ทั้งนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ใส่ซึ่งสำหรับตัวนี้เนี่ยอิงก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นปัญหาเท่าไหร่เพราะว่ามันมีส่วนผสมที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นเยอะอยู่แล้วแต่ส่วนหนึ่งที่อาจเป็นปัญหาได้สำหรับอิงก็คือความที่แอลกอฮอล์เนี่ยมันช่วยให้ส่วนผสมมันเข้าไปในชั้นผิวหนังเราได้ดีขึ้นเมื่อใส่คู่กับน้ำหอมเยอะๆเนี่ยมันสามารถทำให้น้ำหอมเข้าไปในชั้นผิวหนังเราได้ดีขึ้นเช่นกันแล้วก็เพิ่มโอกาสในการระคายเคืองเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับความเหมาะสมกับผิวแพ้ง่ายอิงขอให้ตัวนี้แค่4เต็ม10คะแนนนะครับสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายจริงๆนะครับส่วนผสมหลักๆของตัวนี้เนี่ยมันทำให้นึกถึงตัว Laneige Cica Sleeping Mask ที่มี humectant occlusive เช่นซิลิโคนแล้วก็สารสกัดที่ช่วยลดความระคายเคืองต่างๆที่คล้ายๆกันนะครับและที่สำคัญเนี่ยก็คือมันไม่มีน้ำหอมนะครับและส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าอิงต้องการ aroma therapy อิงก็จะไปซื้อเทียนของ Huxley แทนนะครับสุดท้ายคือเรื่องราคานะครับ Lazada Mall เนี่ยขายอยู่ที่750 บาทสำหรับ120 ml ซึ่งอิงคิดว่าราคาดีมากๆสำหรับส่วนผสมดีๆทั้งหมดที่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้อิงก็ขอให้8เต็ม10คะแนนเมื่อรวมคะแนนกันแล้วเนี่ยก็จะได้7เต็ม10คะแนนนะครับตัวต่อไปก็คือตัว Huxley Sweet Therapy Scrub Mask ตัวนี้เนี่ยเขาให้ใช้เพื่อ exfoliate เซลล์ผิวที่ตายแล้วบนผิวเรานะครับให้ออกมาเพื่อความกระจ่างใสของหน้าโดยมีส่วนผสม prickly pear เช่นกันก่อนอื่นเนี่ยเรามาพูดถึงคำว่า exfoliate กันก่อนดีกว่าการ exfoliate หรือว่าการขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกมาเนี่ยมันสามารถทำได้โดย2วิธีหลักๆนะครับนั่นก็คือ physical exfoliation กับ chemical exfoliation physical exfoliation เนี่ยก็คือการใช้มือการใช้แปรงหรือว่าการใช้สารสกัดจากธรรมชาติที่เป็นชิ้นๆนะครับเพื่อที่จะช่วยขัดผิวนะครับตัวนี้เนี่ยก็ใช้ physical exfoliation นะครับโดยใช้รังบวบแล้วก็เปลือกวอลนัทสำหรับตัวรังบวบเนี่ยอิงคิดว่ามีความอ่อนโยนนะครับแต่ว่าในมุมมองของอิงเนี่ยตัวเปลือกวอลนัทมันอาจจะเป็นตัวเลือกที่ไม่ดีนักเพราะว่าตัวเปลือกวอลนัทเนี่ยมันไม่สามารถทำให้เนียนได้นะครับและถ้าเราซูมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยตัวเปลือกวอลนัทมันมีความแหลมคมซึ่งสามารถทำให้เกิดการบาดแบบ microscopic ได้บนผิวเราเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ physical exfoliation ที่ใช้สารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยอิงแนะนำเป็นพวกตัวข้าวหรือว่าข้าวโอ๊ตจะดีกว่าเพราะมันมีความอ่อนโยน
มากกว่านะครับนอกจากนี้เนี่ยอิงก็ไม่แนะนำตัวที่เป็น polyethylene beads หรือว่าที่เป็นเม็ดพลาสติกนะครับเพราะว่าถึงมันจะมีความอ่อนโยนเนี่ยมันก็เป็นไมโครพลาสติกที่สามารถลงไปในน้ำทะเลได้ส่วนตัวแล้วเนี่ยอิงชอบการ exfoliate แบบที่2มากกว่านั่นก็คือ chemical exfoliation ตัวดังๆที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยดีนะครับนั่นก็คือ AHA BHA PHA แล้วก็ตอนนี้ก็มี LHA มาแล้วนะครับมันเป็นกลุ่มสารเคมีที่สามารถเข้าไปในชั้นผิวหนังต่างๆของเราได้เพื่อทำการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ทำให้หน้ากระจ่างใสได้ซึ่งสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยอิงก็พยายามหาผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีพวกนี้แล้วก็ที่มีสารสกัดของ prickly pear เช่นกันแล้วก็เจอใน product Drunk Elephant TLC นะครับมันจะมี2ตัวด้วยกันซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่อิงแนะนำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะราคาสูงกว่าตัว Huxley นิดนึงแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยก็คือเราไม่ควรใช้ physical กับ chemical exfoliation คู่กันบ่อยจนเกินไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ย over exfoliation หรือการ exfoliate เยอะเกินไปเนี่ยเป็นหนึ่งในปัญหาผิวหนังที่พบบ่อยมากๆนะครับอย่างตัว scrub mask ตัวนี้เนี่ยถ้าคุณจะใช้เนี่ยอิงก็แนะนำให้ใช้แค่อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับความตรงเคลมอิงก็คิดว่ามันมีตัวที่สามารถช่วย exfoliate ได้แต่ว่าอาจจะไม่มีประสิทธิภาพมากเท่ากับตัว chemical exfoliation ต่างๆนะครับเลยขอให้ตัวนี้เนี่ย6 เต็ม 10 คะแนนสำหรับความเหมาะสมกับคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยตัวนี้ก็มีน้ำหอมนะครับแต่ว่ามันเป็นตัวที่ล้างออกหลังจากใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยอิงคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่เท่าไหร่แล้วก็มีเปลือกวอลนัทที่ส่วนตัวแล้วเนี่ยอิงคิดว่าอาจจะมีความเสี่ยงนิดนึงก็เลยขอให้คะแนนตรงนี้แค่5 เต็ม 10 คะแนนนะครับสุดท้ายเรื่องราคานะครับ Lazada Mall ก็ขายอยู่ที่750 บาทเช่นกันสำหรับ120 ml ก็ขอให้เรื่องราคา8 เต็ม 10 คะแนนเช่นกันเมื่อรวมคะแนนกันแล้วเนี่ยก็จะได้ 6.3 เต็ม 10 คะแนนนะครับโอเคครับก็เหลือผลิตภัณฑ์ Huxley อีกหลายตัวเลยที่อิงยังไม่ได้รีวิวนะครับแต่ว่าคิดว่าหลายๆคอนเซปต์ที่ได้อธิบายไปวันนี้เนี่ยมันสามารถนำไปใช้กับผลิตภัณฑ์ Huxley อื่นๆได้ด้วยก็อยากให้ทุกคนไปลองพลิกหลังกล่องดูด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับอิงก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว Huxley แล้วก็ส่วนผสมต่างๆเพื่อไปช่วยในการตัดสินใจซื้อสำหรับวิดีโออาทิตย์หน้าถ้าคุณอยากให้อิงรีวิว product อะไรหรือว่าอยากให้พูดถึงคอนเซปต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันหรือว่าตาม Facebook Twitter กับ IG ของอิงนะครับอิงก็จะมีโพลทุกอาทิตย์เพื่อที่จะถามความคิดเห็นของทุกคนและเช่นเคยนะครับอิงก็จะใส่งานวิจัยทั้งหมดทิ้งได้อ่านเพื่อนำความรู้มาให้ทุกคนลงไปใน description box ด้านล่างแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้อิงมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณในวันนี้นะครับ